วัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก้มหน้าชาแนลครับผมวันนี้เราจะพาไปดูเหล่าสุดยอดนักดาบนะแผงกองทัพเรือครับก็จริงๆแล้วกองทัพเรือก็แบบมีหลายคนนะที่ใช้ดาบเป็นอาวุธนะผมซึ่งแต่ละคนนี่ก็แบบยศสูงๆนะแล้วนักดาบในกองทัพเรือแต่ละคนที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ยดูแล้วนะผมหลายๆคนเนี่ยถือว่าเป็นยอดฝีมือดาบด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับผมถึงแม้ว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับโจรสลัดแล้วบางคนอาจจะดูแบบไม่เท่าโซโลหรือไม่เท่าตาเหี่ยวก็ตามทีนะอวยฝั่งโจรสลัดนะผมแต่สำหรับทางฝั่งกองทัพเรือเนี่ยก็มีเหล่านักดาบฝีมือดีหลายคนเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าครับว่ายอดฝีมือดาบแห่งกองทัพเรือครับผมมีใครกันบ้างนะคนแรกก็ผมทีโบนครับคนนี้เนี่ยเคยปรากฏตัวออกมาในภาคที่แบบวอเตอร์เซเว่นนะแล้วตอนนั้นเนี่ยพวกกลุ่มบวกฟางก็กำลังแบบนั่งรถไฟครับผมตามโรบินไปที่ ADS Lobby อีกทีนึงครับผมซึ่งระหว่างทางนั้นเนี่ยมีเจ้าทีโบนเนี่ยมันขวางทางอยู่นะครับผมบนรางรถไฟเลยครับทำให้โซโลเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับทีโบนนะแต่ทันทีที่โซโลเห็นทีโบนเนี่ยก็รับรู้ได้เลยครับว่าไอ้เจ้าหมอนี่แข็งแกร่งทำให้โซโลเนี่ยจำเป็นจะต้องเอาจริงแล้วก็ใช้ท่าอันติครั้งแรกที่เจอกันเลยนะคือแบบมาถึงนี่แบบใช้ท่าไม้ตายกันทั้งคู่แล้วก็ใส่กันทีเดียวให้รู้ผลไปเลยนะคือทันทีที่โซโลเจอทีโบนแล้วก็รู้ทันทีเลยเนี่ยว่าทีโบนแข็งแกร่งนั่นเป็นเพราะว่าก่อนที่รถไฟจะไปเจอทีโบนเนี่ยทีโบนนี่แม่งเล่นจากการผ่าเจ้าแห่งทะเลเนี่ยเป็น2ซีกนะครับผมก็เป็นการทำให้รู้แหละว่าฝีมือระดับนี้มันไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนนะผมโดยนาวาเอกทีโบนเนี่ยเขามีฉายาว่าจอมผ่าเรือด้วยนะครับเขามีสรรพคุณว่าเขาเองเนี่ยสามารถที่จะผ่าเรือโจรสลัดได้เรียบเนียนเหมือนกับหั่นสเต็กนะครับผมซึ่งชื่อเสียงของเขาเนี่ยเป็นที่น่าเกรงกลัวน่าเกรงขามในหมู่โจรสลัดมากนะฮะก็แน่นอนแล้วครับผมเป็นระดับนาวาเอกผมที่ประจำการอยู่ที่ศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือนะฝีมือไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะและในที่สุดครับทีโบนแล้วก็โซโลเนี่ยก็ได้มาต่อสู้กันนะแล้วก็ใส่ท่าอันติกันเนี่ยผมและสุดท้ายเนี่ยก็เป็นฝ่ายโซโลที่รับชัยชนะไปนะโดยคุณธรรมของทีโบนนี่ก็ถือว่าแข็งแรงกล้ามากนะผมคือไอ้เจ้าหมอนี่มันทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อคือแม่งวิ่งแม่งวิ่งบนรางรถไฟเว้ยท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำนะผมคือคนอะไรมันคิดได้ถึงขนาดนั้นนะซึ่งโซโลเองเนี่ยก็ยอมรับในความมุ่งมั่นในความยุติธรรมที่ทีโบนเนี่ยยึดเหนี่ยวอยู่นะแต่ทางด้านโซโลเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะยอมอ่อนข้อให้กับทีโบนได้นะผมเพราะว่าทางกลุ่มบวกฟางเองเนี่ยก็จะเป็นจะต้องรีบเร่งไปช่วยโรบินด้วยเหมือนกันนะฮะก็นี่ก็ถือว่าเป็นคนแรกนะผมที่เป็นนักดาบฝีมือดีแห่งกองทัพเรือนะฮะคนต่อมาครับผมทาชิงินะผมคนนี้ก็ซีกับโซโลนะครับถ้าบอกว่าสโมเกอร์เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เบาของลูฟี่นะครับทาชิงิเองก็คงจะเป็นไม้เบื่อไม้เบาของโซโลด้วยเช่นกันนะสองคนนี้เจอกันทีไรก็แบบมีเรื่องกันให้กระหนุงกระหนิงกันตลอดนะฮะเหมือนจะเป็นคู่ปรับกันนะผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยทาชิงิฝีมือห่างชั้นจากโซโลมากนะแต่จริงๆทาชิงิก็เป็นนักดาบฝีมือดีอีกคนนึงนะผมเป็นมือขวาของสโมเกอร์นะและปัจจุบันนี้ครับทาชิงิเองเนี่ยก็สามารถใช้ฮาคิได้แล้วด้วยนะสามารถที่จะรับมือผู้มีพลังผลพิศาจสายโลเกียได้นะฝีมือใช้ได้เหมือนกันนะโดยทาชิงิเนี่ยเธอจะมีความคั่งไข่เรื่องดาบทุยไม่ใช่คลั่งไคล้เรื่องดาบนะแล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะสะสมดาบชื่อดังทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาบชื่อดังดาบชื่อเสียงสุดยอดดาบหรืออะไรพวกนี้นะทาชิงิบอกว่าจะสะสมให้หมดเลยนะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพวกบรรดาดาบเรื่องชื่อที่อยู่ในมือของโจรสลัดเนี่ยเธอตั้งเป้าหมายว่าเธอจะจัดการกับเหล่าโจรสลัดพวกนั้นเนี่ยแล้วเธอก็จะเอาสุดยอดดาบเนี่ยมาเก็บรักษาไว้อย่างดีนะผมนี่ก็เป็นหนึ่งในความฝันของทาชิงิแล้วเราก็จะเห็นคาแรคเตอร์ว่าเธอเนี่ยใส่แว่นแล้วก็ชอบอ่านหนังสือชอบศึกษาเรื่องดาบอะไรประมาณนั้นนะคนต่อมาครับผมโบกาดครับโบกาดนี่เป็นผู้ติดตามของกราฟนะครับเรียกว่าเป็นองครักษ์ก็ได้นะแล้วข้อมูลของโบกาดเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ด้วยนะไม่ค่อยจะมีข้อมูลแบบเป็นหลักเป็นฐานเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเป็นนักดาบฝีมือดีคนหนึ่งนะครับผมก็เคยมีโชว์ของให้เราเห็นบ้างนะโบกาดครับผมเป็นนักดาบยอดฝีมือแห่งกองทัพเรือคนหนึ่งนะผมก็เคยสอนวิชาดาบนะครับให้กับเฮลเมมโปแล้วก็ให้กับโคบี้ด้วยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเฮลเมมโปก็ถือว่าเป็นนักดาบที่มีฝีมือดีคนหนึ่งของกองทัพเรือไปแล้วนะสำหรับข้อมูลของโบกาดถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเปิดเผยเอามาสักเท่าไหร่นะผมแต่การที่เขาได้เป็นคนข้างกายของกราฟเป็นองครักษ์ของกราฟเนี่ยคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะมันคงจะแบบเป็นสุดยอดมากๆคนหนึ่งแล้วแหละถึงขนาดที่ว่ารับหน้าที่ในการอารักขาแล้วก็เป็นผู้ติดตามกราฟได้นะพลเรือโทโมมอนก้าครับผมคนนี้เนี่ยเราก็เห็นค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็พอที่จะมีบทบาทในภาคมารินฟอร์ดนะครับแล้วก็มีบทบาทในตอนที่เขาเนี่ยได้รับคำสั่งให้ไปชวนโบอาแฮนค็อกนะครับผมมาเข้าร่วมเป็นกำลังรบให้กับกองทัพเรือเพื่อที่จะรับการมาเยือนของหนวดขาวนะฮะ
ซึ่งในตอนที่ไปชวนโบอาแฮนค็อกเนี่ยก็มีโชว์ของบ้างนะอย่างเช่นลงไปปล้ำกับเจ้าแห่งทะเลแล้วก็จัดการเจ้าแห่งทะเลนะเป็นการโชว์ลูกน้องของตัวเองซะเลยนะแล้วก็ในตอนที่โบอาแฮนค็อกเนี่ยสาบทุกคนให้กลายเป็นหินนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถสาบโมมอนกาได้นะครับเพราะว่าโมมอนกาเนี่ยรู้วิธีแก้นะใช้ความเจ็บปวดเนี่ยยับยั้งจิตอันลุ่มหลงเอาไว้นะผมก็เลยไม่กลายเป็นหินนะครับบ่งบอกถึงประสบการณ์การต่อสู้อันโชคโชนนะครับรู้วิธีรับมือต่างๆนานาจากศัตรูได้นะฮะส่วนในภาคมารินฟอร์ดครับผมเราก็จะเห็นแบบโมมอนกาโชว์ความพลิ้วไหวครับผมกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็พุ่งลงมาโจมตีใส่ลูฟี่อย่างรวดเร็วนะผมจนทำให้ลูฟี่เนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันตัวหรือว่าหลบได้นะครับแล้วก็โดนดาเมจเข้าไปเต็ม1 ดอกนะฮะพลเรือโทบาสทิลครับผมนี่ก็เป็นนักดาบฝีมือดีอีกคนหนึ่งเหมือนกันแห่งกองทัพเรือนะครับที่มีฉายาว่าผ่าฉลามหรือว่าใบมีดฉลามนะจากที่เขาต่อสู้กับซาโบนะครับไอ้เจ้าหมอนี่ก็อาละวาดแล้วก็ทำลายข้าวของไปเยอะพอสมควรนะคือมันสามารถแบบตัดตึกลาบ้านช่องซะแบบฉับเดียวตึกกระเด็นฉับเดียวตึกขาดฉับเดียวตึกขาดครับผมนั่นก็แสดงให้เห็นว่าฝีมือดาบของบาสทิลนี่เพ่งรุนแรงนะครับผมพลังในการฟันนี่คือคมกริบจริงๆนะแต่ว่าเมื่อคู่ต่อสู้คือซาโบนะครับผมระดับบาสทิลแค่เพลเลโทนะครับคงไม่สามารถที่จะรับมือกับซาโบได้อยู่แล้วนะนักดาบคนต่อมาครับผมเฮลเมมโปครับผมเฮลเมมโปเนี่ยเคยต่อสู้กับโซโลด้วยนะแต่ว่าสู้กันไม่กี่เพลงดาบนะครับผมแม่งก็แพ้โซโลแล้วนะฮะโดยเจ้าเฮลเมมโปครับอาวุธดาบที่เขาใช้นะครับก็จะเป็นดาบคุคุรินะครับขนาดโซโลเห็นเนี่ยยังแปลกใจเลยครับว่าไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยใช้อาวุธแปลกประหลาดกับเขาด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ยและล่าสุดก็มีบทบาทอีกครั้งหนึ่งครับผมเป็นตัวประกอบนิดๆนะผมในภาคงานประชุมดิวารี่นะซึ่งฝีมือระหว่างเฮลเมมโปกับโคบี้นี่คือค่อนข้างที่จะโดนโคบี้ทิ้งห่างนะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโคบี้เนี่ยสามารถใช้ฮาคิสังเกตได้แล้วนะผมแต่ทางด้านเฮลเมมโปเนี่ยยังใช้ฮาคิอะไรไม่ได้เลยนะฮะคนต่อมาครับพลเรือโทกิออนครับผมคนนี้เนี่ยเป็นพลเรือโทก็จริงนะแต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวเก่งนะผมที่จะได้เป็นพลเรือเอกครับผมแต่สุดท้ายก็คือยังไม่ได้เป็นนะโดยคาแรคเตอร์ของพลเรือโทกิออนเนี่ยก็ยังดูสาวสวยอยู่นะครับแล้วก็มีความสนิทสนมกับพลเรือโทสุรุด้วยนะคาแรคเตอร์ที่เธอปรากฏตัวออกมาครับดูเหมือนว่าเธอจะเป็นสุดยอดนักดาบฝีมือดีอีกคนหนึ่งแน่ๆนะครับเพราะว่าอาวุธประจำกายของเธอเนี่ยเป็นดาบนะครับแถมถ้าพูดถึงในระดับความสามารถที่เป็นตัวเก่งของพลเรือเอกได้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะผมว่าฝีมือเชิงดาบนี่มันจะแข็งแกร่งร้ายกาจขนาดไหนนะคนต่อมาครับผมที่ใช้อาวุธดาบเหมือนกันแล้วก็คงจะเป็นนักดาบยอดฝีมืออีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือพลเรือโทโอนิงูโมะนะครับปรากฏตัวออกมานะครับแล้วก็แบบโชว์ท่าดาบให้เราเห็นนิดๆหน่อยๆครับผมในภาคสงครามมารินฟอร์ดนะแล้วก็โชว์จัดการนะฮะจับเมาโก้แล้วก็ใส่กุญแจมือหินไคโลไปนิดนึงนะโดยลักษณะของเขาเนี่ยมันจะเหมือนกับแมงมุมนะครับผมใช้ผมของเขาเนี่ยควบคุมได้ดั่งใจนะใช้ผมของเขาเนี่ยจับอาวุธดาบได้ด้วยนะความสามารถจะคล้ายๆกับคุมาโดรินะครับผมที่คุมาโดริเนี่ยสามารถใช้ผมของเขานะครับใช้โจมตีต่างๆได้ใช้ท่าดัชนีพิฆาตดูนี่นั่นได้แล้วผมไม่รู้ว่ามาจากสำนักเดียวกันหรือเปล่านะอีกคนนึงก็ผมที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือฟูจิโทระนั่นเองครับแต่เจ้าหมอนี่ไม่ค่อยอยากจะนับรวมเป็นนักดาบเท่าไหร่นะเพราะว่าความแข็งแกร่งจริงๆของเจ้าหมอนี่มันก็ไม่ได้ใช้เพลงดาบไงมันใช้พลังผลพิศาจแต่มากกว่าแต่ว่าถ้าพูดในเรื่องเชิงดาบเนี่ยดูจากตอนที่ฟูจิโทระต่อสู้กับลูฟี่ไอ้นี้ก็ชัดเจนครับว่าฝีมือดาบชั้นเชิงดาบนี้ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะและนอกจากที่ผมพูดมาอีกครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยยังมีแบบพลเรือโทอีกหลายคนนะครับผมที่ใช้ดาบเป็นอาวุธนะครับแต่ว่าพวกนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวประกอบนะเป็นตัวประกอบนะผมโผล่มานิดๆหน่อยๆนะผมในช่วงสงครามมารินฟอร์ดนะผมคือมีการโผล่หน้าโผล่ตาให้เราได้เห็นนะแต่เรื่องความสามารถฝีไม้ลายมือในการต่อสู้จริงๆเนี่ยยังไม่ค่อยได้เห็นอะไรสักเท่าไหร่ก็ขอข้ามไปก่อนกันแล้วกันนะและทั้งหมดนี้ก็คือนักดาบยอดฝีมือแห่งกองทัพเรือนะครับผมถ้าเกิดว่าผมตกหล่นใครไปนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับว่าพี่จริงๆคนนั้นก็เก่งนะคนนี้ก็เก่งนะสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมว่าชอบคนไหนบ้างอะไรยังไงนะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมพี่ก็คอยอ่านอยู่ตลอดนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมหวังว่าจะได้รับชมกันอย่างสนุกสนานกันทุกคนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมครั้งหน้าครับผมกับกรมนาชนะครับสวัสดีครับ